ผลงานล่าสุดเกิร์ลรูสำหรับฟิล์มรู้สึกว่าเข้าใจคนอื่นมากขึ้นเพราะว่าเพิ่งมาเรียนรู้มนุษย์แบบตัวละครแบมบี้ก็มองว่าเรื่องเกิร์ลรูเลยว่าสุดท้ายแล้วแบมบี้เขาก็คือมนุษย์คนหนึ่งได้เข้าใจมุมมองของความรักมากขึ้นอย่างเงี้ยเมื่อก่อนเราอาจจะแบบมีเพื่อนแล้วเพื่อนรู้สึกว่าเขาคบกับคนนี้เราในฐานะเพื่อนอะเรามองเข้าไปแล้วเรารู้สึกว่าเราเป็นห่วงแต่จริงๆแล้วในพาร์ทของการเป็นเพื่อนอะไรเงี้ยถ้าสมมติว่าเราเห็นเพื่อนมีความรักเนี่ยสิ่งที่เราต้องการมากที่สุดต่อให้มันจะเป็นสิ่งที่เขาเลือกเองอย่างเงี้ยแล้วมันทำให้เขาเจ็บเราก็ต้องเหมือนเคารพการตัดสินใจของเพื่อนอย่างเงี้ยในความรักของปริมกับแบมบี้พอเป็นน้ำตาที่มองเข้าไปเราก็เป็นห่วงปริมนะแต่สุดท้ายแล้วคนที่ทำให้ปริมมีความสุขแล้วก็เป็นตัวเองได้มากที่สุดนั่นก็คือแบมบี้สิ่งที่คนอื่นมองว่ามันทุกข์อะจริงๆแล้วมันอาจจะเป็นความสุขของความสัมพันธ์ของเขาก็ได้อะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าได้เรียนรู้ความสัมพันธ์ใหม่ๆบนโลกใบนี้ค่ะถ้าฟิล์มเองฟิล์มยังไม่กล้าเรียกตัวเองว่าเป็นมืออาชีพขนาดนั้นก็ยังรู้สึกว่ามันสนุกที่ได้รับบทที่ท้าทายกับตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆถ้าในเรื่องของการเตรียมตัวก็คงจะเป็นการพยายามเข้าใจเหตุและผลของตัวละครพยายามคิดให้กว้างจากประสบการณ์ของตัวเองเลยนะคะว่าถ้าสมมติว่าเราเจอแบบนี้อะไรเงี้ยเราจะตัดสินใจยังไงทำไมตัวละครนี้ถึงตัดสินใจแบบนี้อะไรเงี้ยพยายามทำความเข้าใจก็คล้ายกันก่อนหนึ่งก็ต้องไปหาก่อนว่าชีวิตเขาเติบโตยังไงเพราะว่าแต่ละคนก็เติบโตมาไม่เหมือนกันเราสองคนก็ยังเติบโตมาอีกแบบตัวละครก็เช่นเดียวกันซึ่งสิ่งที่สำคัญที่สุดนอกจากที่เราจะเตรียมพร้อมของตัวเราเองแล้วการทำงานเป็นทีมเวิร์กก็สำคัญมากๆไม่ว่าจะเป็นพาร์ทเนอร์หรือว่าในเรื่องของบทหรือว่าในเรื่องโปรดักชันทั้งหมดหรือนักแสดงทั้งเรื่องถ้าทุกอย่างเป็นทำนองเดียวกันมันก็จะทำให้ทุกๆฝ่ายทำงานง่ายขึ้นมากๆความหลงไหลกับการแสดงอย่างนี้เหมือนวันแรกถ้าการได้รับบทที่ท้าทายขึ้นเรื่อยๆสำหรับฟิล์มก็ยังคงรู้สึกเหมือนวันแรกที่เราได้ทำการแสดงก็คือยังตื่นเต้นกับบทบาทใหม่ๆใช่ก็น้ำตาลก็เขาเรียกอะไรได้มีเวลาทบทวนแล้วก็ตั้งคำถามกับตัวเองเสมอว่าแบบณวันนี้สิ่งที่เรากำลังทำอยู่ความต้องการหรือว่าเป้าหมายของเรายังเหมือนเดิมอยู่ไหมก็ยังเหมือนเดิมอยู่คือการทำได้ใช้ศิลปะการแสดงในการถ่ายทอดสื่อสารอารมณ์ของตัวละครให้ผู้ชมได้รับยังเหมือนเดิมเลยค่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ตัวฟิล์มเองก็ยังหาจุดบาลานซ์ของตัวเองยังไม่ค่อยเจอแล้วก็ไม่ค่อยดีแค่รู้สึกว่าพยายามทำวันต่อวันให้ผ่านไปด้วยดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ถ้ามีบางวันที่มันไม่ดีอาจจะด้วยร่างกายที่เราไม่พร้อมซึ่งมันไม่สามารถทำอะไรได้จริงๆก็อาจจะต้องคุยกับตัวเองว่าไม่เป็นไรช่างมันเดี๋ยวเราเริ่มใหม่วันข้างหน้างานต่อไปมันต้องดีขึ้นเรื่อยๆสำหรับน้ำตาลในวันที่ทำงานร่างกายหนักจนเหนื่อยล้าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือสภาพจิตใจเพราะฉะนั้นอะไรที่ไม่จำเป็นหรือว่าตอนสมัยยังเด็กอะไรเงี้ยที่ทำให้เรารู้สึกว่านะวันนี้เราลองมาถามตัวเองแล้วว่าการได้พักอยู่เฉยๆหรือการได้กินของอร่อยๆหรือการโฟกัสกับสิ่งที่เราควรจะโฟกัสจริงๆมันทำให้เราได้มีเวลาพักหายเหนื่อยบ้างเนี่ยก็เลยต้องบาลานซ์เหมือนกันเมื่อก่อนอาจจะเป็นคนเล่นโซเชียลเยอะอะไรเงี้ยมาณวันนี้รู้สึกว่ามีบ้างที่จะต้องโซเชียลดีท็อกซ์เพราะว่าบางทีการรับข่าวสารต่างๆที่มันเครียดจนเกินไปอาจจะทำให้ร่างกายเราที่เหนื่อยอยู่แล้วมันอาจจะทำให้สมองเราล้ากว่าเดิมเนี่ยการวางบางอย่างลงไว้แล้วก็ไปโฟกัสกับสิ่งที่มันต้องโฟกัสจริงๆไปดูแลตัวเองไปนอนพักหรือไปแบบทานของอร่อยหรืออยู่ภายใต้ความเขาเรียกอะไร environment ที่ healthy กับเราก็จะช่วยให้ดีขึ้นมากๆค่ะถ้าของฟิล์มตั้งแต่ต้นปีมาเลยคือเรียนรู้ว่าครอบครัวสำคัญมากแล้วก็เป็นกำลังใจหลักมากๆแล้วก็โฟกัสกับเขาเรียกว่าอะไรใช้คำว่าความแน่นอนคือความไม่แน่นอนคือทุกอย่างในชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนต่อให้เราจะไม่ประมาทหรืออะไรทุกอย่างสามารถเกิดขึ้นได้เสมอเนี่ยก็
พยายามตั้งรับกับตัวเองแล้วก็กับอะไรหลายๆอย่าง สำหรับน้ำตาลก็คนที่อยู่ข้างๆคนรอบข้างเพื่อนๆพาร์ทเนอร์ครอบครัวหรือว่าสัตว์เลี้ยงที่คอยให้กำลังใจเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมาตั้งแต่ต้นอยู่แล้วแต่ว่าพอรู้สึกว่าเรา2-3 ปีที่ผ่านมาเราทำงานแล้วก็ใช้ร่างกายหนักมากๆอย่างเงี้ยในเรื่องของการที่เป็นตัวของตัวเองและใช้ร่างกายหนักหรือการต้องไปเป็นคนอื่นในฐานะนักแสดงและยังต้องใช้สภาพจิตใจที่มันหนักไปมากกว่าเดิมอีกเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดคือสุขภาพของตัวเราเองแล้วก็สุขภาพของคนในครอบครัวด้วยก็เลยรู้สึกว่าถ้าเรามีสุขภาพที่ไม่ดีไม่รู้จักนอนพักผ่อนให้เพียงพอไม่กินของที่มีประโยชน์มันก็เหมือนกับว่ามันจะทำให้เราไปสานความฝันของเราต่อไม่ได้หมายถึงว่าในการสมมติว่าพรุ่งนี้เราต้องถ่ายละครแล้วเราไม่สบายเราป่วยเหตุเพราะว่าเราไม่พักผ่อนอะไรเงี้ยน้ำตาลคิดว่าสุขภาพสำคัญมากๆเลยคำถามชิงมง ก็ชอบคำถามนี้มากๆเลยเพราะว่าในสายอาชีพที่เราทำอยู่สิ่งที่โดดเด่นที่สุดของเราคือนักแสดงนั่นคือการไปเป็นคนอื่นในแต่ละบทบาทที่เราได้รับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่บอกไปแบบมันว่าคือผู้ชมดูเราอะผู้ชมก็จะรู้ว่าเราถ่ายทอดบทบาทนี้แต่ตัวเราตอนที่เราไปเป็นคนอื่นแล้วเราไม่สามารถแยกได้หรือจัดการกับความรู้สึกของตัวละครได้มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างทรมานข้างในเหมือนกันในบางวันที่เขาใช้ร่างกายเราหนักมากๆเพราะฉะนั้นเวลาที่เรามีโอกาสได้เป็นตัวของตัวเองณวันนี้น้องฟิล์มอาจจะแบบทำได้มาสักพักแล้วในการที่แบบว่าใช้เวลาอยู่กับตัวเองเยอะมากแต่น้ำตาลบางทีไปสเปซสปาเรื่องอื่นเนี่ยพอได้กลับมาเป็นตัวเองจริงๆอ่ะเราก็ต้องหนักแน่นกับความรู้สึกของเราว่าในพาร์ทที่เราเป็นตัวเองอ่ะเราก็ต้องขอให้ทุกคนอ่ะยอมรับแล้วก็ให้เกียรติในการที่เราได้เป็นตัวของตัวเองให้เราได้มีโมเมนต์ที่ไม่ต้องเป็นคนอื่นบ้างไม่ต้องอยู่ในความคาดหวังตลอดเวลาอะไรเงี้ยนั่นก็คงจะเป็นสิ่งที่เราอยากจะขอให้ทุกคนเข้าใจเราในมุมนี้ค่ะ ถ้าสำหรับฟิล์มยากต่อไปว่ามันยากมากแล้วก็แบ่งเป็น2 พาร์ทในพาร์ทนักแสดงฟิล์มไม่ได้มีปัญหากับการเป็นตัวละครหรือว่าการทำงาน แต่อีกพาร์ทหนึ่งก็คือพาร์ทที่เราทำงานคู่กันหรือว่าเป็นพาร์ทเนอร์อันเนี้ยเราต้องปรับตัวเพื่อที่จะทำงานทุกอย่างให้มันง่ายขึ้นแล้วฟิล์มก็เลยกลับมาเซตกับตัวเองว่า การที่เราจะเป็นตัวเองได้มากที่สุดก็คือการแค่อยู่ในห้องเฉยๆตราบใดที่เราก้าวออกจากห้องนั่นคือเราต้องมีอีกร่างหนึ่งเพื่อที่จะทำงานหรือว่าพุชตัวเองขึ้นมาเพื่อที่จะให้วันแต่ละวันมันผ่านไปได้ด้วยดีอะไรอย่างเงี้ย ของน้ำตาลพอมาถึงวันนี้เราเดินทางผ่านทั้งทุกข์ผ่านทั้งสุขผ่านทั้งปัญหาต่างๆน้ำตาลขอบคุณฟิล์มแล้วกันที่ไม่ว่าจะเจอปัญหาไม่ว่าจะเป็นปัญหาของตัวเราเองเนี่ยเขาจะเป็นคนที่ไม่ทิ้งเราไว้แล้วก็ถ้าเห็นว่าเราไม่ไหวเขาจะแบกเราทันทีน้ำตาลรู้สึกว่านี่คือพาร์ทเนอร์ที่เป็นความโชคดีของน้ำตาลมากๆที่เป็นฟิล์มเพราะว่าในบางทีเราอาจจะมีความงอแงหรือความไม่พร้อมทางสภาพจิตใจเนี่ยในวันที่เขาเอื้อมมือมาจับเราไว้แล้วแบบพี่ไม่เป็นไรไปด้วยกันน้ำตาลคิดว่านี่คือสิ่งที่ดีที่สุดของการเป็นพาร์ทเนอร์ก็คือการไม่ทิ้งกันไว้ข้างหลังค่ะถ้าของฟิล์มก็คงเป็นการรับฟังกันและกันใจเย็นค่อยๆมากันคนละครึ่งทางแล้วก็ค่อยๆก้าวไปด้วยกันช้าๆถ้าเอาแบบคือถ้าเอาเป็นในพาร์ทของเพื่อนหญิงพลังหญิงแล้วกันไม่ได้เกี่ยวกับด้านการแสดงอะไรอย่างเงี้ยเนาะแบบสิ่งที่น้ำตาลอยาก empowering ทุกคนก็คือทำทุกอย่างเพื่อตัวเอง yes. รักตัวเองสำคัญมากๆแต่ว่ารักตัวเองในที่นี้คือไม่ได้แบบฉันรักตัวเองแล้วฉันจะแบบเห็นแก่ตัวอะไรเงี้ยเราสามารถมี empathy กับคนอื่นได้รักตัวเองในที่นี้คืออะไรทำเพื่อตัวเองคืออะไรถ้าวันนี้เรารู้สึกว่าเราไม่สวยเราต้องสวยไปเพื่อตัวเองอะไม่ได้ไปสวยเพื่อใครอะไรเงี้ยเราก็ลุกขึ้นมาเลยออกกำลังกายกินคลีนหรือทำอะไรที่เป็นเพื่อตัวเองอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่ามันจะอยู่กับสิ่งนั้นได้นานแล้วก็จะรู้สึกภูมิใจในตัวเองค่ะถ้าเอาฟิล์มในมุมของคนที่ไม่มั่นใจแล้วก็คิดเยอะแล้วกันช่างมันเป็นตัวเองไปแล้วก็ใช้ชีวิตแต่ละวันให้มันมีความสุขจากตัวเราแค่นั้นเลยแล้วก็ที่เหลือช่างมันตอนแคร์
ภูมิใจในอันนี้ภูมิใจมากๆที่วันนี้คนยังรักน้ำตาลฟิล์มยังสนับสนุนน้ำตาลฟิล์มทั้งที่พวกเราอาจจะไม่ได้มีผลงานทางการแสดงแบบ ร่วมกันแบบต่อเนื่องอะไรเงี้ยเพราะว่าด้วยระยะเวลาต่างๆอะไรเงี้ยแบบเราก็ยังถ่ายทำอยู่อะไรเงี้ยด้วยทัมมิ่งมันอาจจะยังไม่ได้ออนแบบปุบปับอะไรเงี้ยแต่ว่ามันยังมีอยู่ ซึ่งมันก็มีมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยต้องขอบคุณที่ยังรออยู่ก็รู้สึกภูมิใจในตัวเองแล้วกันที่สิ่งที่เราทำไปอ่ะมันส่งไปถึงทุกคนแล้วทุกคนก็ยังรักในสิ่งที่เราเป็นเราอยู่มันก็เป็นความสุขที่ใหญ่มากๆแหละที่เรารู้สึกว่ามันก็เคยมีความคิดว่าแบบเขาจะยังรอเราไม่นานแต่สุดท้ายแล้วน้ำตาลก็คิดว่าสิ่งที่เราตั้งใจทำเพื่อทุกคนไป มันจะยังอยู่ในใจทุกคนก็ดีใจเวลาที่ทุกคนพูดถึงพลูโตหรือผลงานเก่าๆของเราทั้งสองคนค่ะ ฟิล์มภูมิใจในตัวแฟนคลับทุกคนเลยที่แบบยังเหนียวแน่นแล้วแบบเขาแบบอดทนรอคอยแบบอย่างใจเย็น แล้วก็น่ารักด้วยอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกว่าทุกคนเป็นพลังงานที่เป็น positive ให้กันและกันอะไรเงี้ยค่ะ จะร้องไห้แล้วนะคะ เอาให้เพื่อนก่อนน้ำตาลเป็นคนที่ใจเย็นขึ้น แล้วก็เข้าใจคนอื่นมากขึ้นแบบน้ำตาลเชื่อว่าแบบเราคุยกันเยอะมากพอไม่จะเป็นเรื่องที่จริงจังเป็นเรื่องเล่นๆอย่างเงี้ยทั้งฟิล์มและน้ำตาลได้รู้ทัศนคติของกันและกันมากขึ้น น้ำตาลเลือกที่จะรับฟังน้องมากขึ้น น้องเลือกที่จะเปิดใจเล่าสิ่งต่างๆให้น้ำตาลได้เข้าใจในตัวเขามากขึ้น ก็เลยรู้สึกว่าเราเป็นคนที่ใจเย็นขึ้นแล้วเข้าใจผู้อื่นขึ้นเพราะเขา คำถามว่าอะไรนะคะ ก็คือช่วยเล่าโมเมนต์ที่รู้สึกว่าการมีอีกฝ่ายข้างๆเนี่ยช่วยผลักดันให้เรากลายเป็นคนที่ดีขึ้น ฟิล์มรู้สึกว่าพี่น้ำตาลทำให้ฟิล์มรู้สึกว่าฟิล์มเปิดรับกับเส้นทางวงการบันเทิงมากขึ้นจากตอนแรกฟิล์มโฟกัสแค่ว่าเราอยากเป็นนักแสดงเราแค่มีหน้าที่เป็นนักแสดงเฉยๆอะไรเงี้ยเขาทำให้เรามองวงการเนี้ยกว้างขึ้น เราอยากพัฒนาเรื่องการพูดอะไรเงี้ยคือยังจำความรู้สึกตอนที่ต้องถ่ายงานแรกกับพี่น้ำตาลแล้วกลับบ้านไปก็ตั้งกล้องไว้ใช่ไหมแล้วก็พูดทุกวันนี้ยังมีคลิปอยู่เลยแล้วก็แบบพูดสคริปต์พูดจะลองแบบพูดสคริปต์ยาวๆอะไรเงี้ยแบบเวลามาเจอกันแบบมันจะได้ไม่ฉาอะไรเงี้ยพอละได้เป็นคนแบบฉาอะไรคิด แต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าน้องพัฒนาขึ้นมากจนแบบว่าวันนี้เรารับส่งกันได้อย่างเป็นธรรมชาติเก่งมากได้มาก พี่ทุกคนทุกคนเลยอุ้ยจริงก็แบบวันก่อนยังเปิดดูเลยอ่ะ แต่โอเก่งขึ้นมากๆ นี่เดี๋ยวไปให้ดูก็ขอบคุณนะคะ แล้วก็เป็นไปได้ก็อยากบินมาหาทุกเดือนเลยใช่คือพอรู้ว่าเป็นครั้งที่2ที่เราจะได้กลับมาเจอกันที่ไทเปก็ตกใจแล้วก็ไม่คิดว่าจะได้มีโอกาสที่2ด้วยซ้ำแบบก่อนที่ซีรีส์เรื่องที่2จะออนแอร์แต่ว่าวันนี้เราได้มีโอกาสเจอกันแล้วก็เป็นการเจอกันแบบต้นปีเปิดมาแล้วเราได้มาส่งความสุขให้กันก็ดีใจมากๆที่ได้เจอกันอีกครั้งแล้วก็อยากเจออีกเรื่อยๆเลยมันก็น่ารักมากๆเลยไปต้อนรับหรือว่าแบบใช่คือแบบทุกคนไม่นอนกันเพราะว่าด้วยตารางงานที่มันฟิกจริงๆแล้วมันแน่นมากๆทำให้เราเดินทางมาถึงในช่วงกลางคืนแล้วทุกคนก็ยังมารอรับที่สนามบินแล้วยังพาน้องหมาเนี่ยน่ารักมากแต่ว่าก็เป็นสิ่งที่โอเคเนี่ยถ้าสมมติทำแล้วมีความสุขก็ทำได้แต่ถ้าแบบมันทำให้สุขภาพไม่ดีหรือว่าทำให้ลำบากเราก็ไม่เป็นไรแต่เราก็มาเจอกันโอกาสหน้าก็ได้ค่ะ